สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ขณะนี้กำลังมีการจัดการประชุมรับฟังคำชี้แจงของรัฐสภาในประเทศเกาหลีใต้หลังจากความพยายามทำการรัฐประหารแต่ล้มเหลวโดยประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในระหว่างการประชุมรับฟังคำชี้แจงเรื่องราวที่ถูกปิดบังเกี่ยวกับความพยายามทำรัฐประหารเริ่มเปิดเผยออกมาทีละเล็กทีละน้อยซึ่งกำลังสร้างความตกตะลึงให้กับประชาชนชาวเกาหลีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเปิดโปงแผนว่าประธานาธิบดีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวางแผนที่จะโจมตีเกาหลีเหนือไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ประกาศกฎอัยการศึกซึ่งสร้างความตกใจเป็นอย่างมากว่าประธานาธิบดีต้องการทำสงครามกับเกาหลีเหนือเพื่อหลบหนีจากวิกฤตทางการเมืองตามรายงานระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขอให้ประธานคณะเสนาธิการร่วมซึ่งสามารถระดมกองทัพได้โจมตีจุดเกิดเหตุของลูกโป่งขยะที่เกาหลีเหนือส่งมาปัจจุบันรัฐบาลเกาหลีใต้ได้อนุญาตให้กลุ่มผู้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือส่งใบปลิวเข้าไปน่านฟ้าเกาหลีเหนือซึ่งเคยถูกรัฐบาลก่อนหน้านี้ห้ามไว้และได้สร้างความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือและในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้เปิดเผยโดรนที่ส่งมาจากเกาหลีใต้และตำหนิอย่างรุนแรงเป็นที่ทราบกันดีว่าเกาหลีเหนือส่งลูกโป่งขยะมายังเกาหลีใต้เป็นการตอบโต้การยั่วยุของเกาหลีใต้กล่าวคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร้องขอให้ใช้เครื่องบินรบและขีปนาวุธโจมตีจุดที่เกาหลีเหนือส่งลูกโป่งขยะเป็นการโจมตีล่วงหน้าและหากเกาหลีเหนือโต้ตอบกลับพวกเขาจะวางแผนที่จะประกาศกฎอัยการศึกโดยอ้างเหตุสถานการณ์วิกฤตอย่างไรก็ตามเมื่อประธานคณะเสนาธิการร่วมซึ่งเป็นอดีตทหารเรือปฏิเสธพวกเขาได้ดำเนินแผนรัฐประหารที่ประกอบด้วยนายทหารกองทัพบกเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมแต่แผนล้มเหลวเนื่องจากหน่วยเฉพาะกิจมาถึงล่าช้า 43 นาทีและนักการเมืองฝ่ายค้านและประชาชนรวมตัวกันที่รัฐสภาเร็วเกินกว่าที่คาดไว้จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาพบว่าในวันถัดจากการประกาศกฎอัยการศึกพวกเขามีแผนที่จะส่งหน่วยเฉพาะกิจเข้ากรุงโซลรวมถึงหน่วยจัดวางนักซุ่มยิงและระดมหน่วยพิเศษที่ปฏิบัติการเพื่อลอบสังหารผู้นำทางเกาหลีเหนือดูเหมือนว่าพวกเขามีแผนรัฐประหารที่ซับซ้อนมากกว่าที่คิดมีข้อสังเกตว่าเหตุที่พวกเขาจัดให้หน่วยเฉพาะกิจผู้ปฏิบัติการลอบสังหารและปฏิบัติการพิเศษเกาหลีเหนือรออยู่เป็นเพราะพวกเขาสามารถพูดภาษาเกาหลีเหนือได้เพื่อให้พวกเขาปลอมตัวเป็นทหารเกาหลีเหนือสร้างความวุ่นวายในกรุงโซลและหาความชอบธรรมให้กับการประกาศกฎอัยการศึกอย่างไรก็ตามการล้มเหลวของการประกาศกฎอัยการศึกในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อไม่เพียงแต่จากการกระทำที่รวดเร็วของประชาชนและนักการเมืองฝ่ายค้านแต่ยังเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศด้วยในวันที่ 3 ธันวาคมวันที่กำหนดประกาศกฎอัยการศึกตามแผนเดิมต้องใช้หน่วยเฉพาะกิจโดยเฮลิคอปเตอร์เข้ายึดรัฐสภาก่อนแต่ตั้งแต่คืนนั้นสภาพอากาศเริ่มเลวร้ายลงและเริ่มมีหิมะและฝนตกเพื่อให้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินเข้าสู่กรุงโซลจำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยป้องกันภัยทางอากาศที่ปกป้องกรุงโซลไว้ก่อนล่วงหน้ากลุ่มปฏิบัติการรัฐประหารแจ้งหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของกรุงโซลว่าจะส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าเมืองด้วยเหตุผลคือเป็นการฝึกซ้อมอย่างไรก็ตามโดยปกติแล้วเมื่อสภาพอากาศไม่ดีมักจะยกเลิกการฝึกซ้อมดังนั้นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบพิจารณาว่าน่าจะมีการยกเลิกการฝึกซ้อมและยกเลิกอนุมัติการเข้าพื้นที่เขาจึงกลับบ้านดังนั้นเหล่าทหารหน่วยเฉพาะกิจที่ไม่ทราบว่าออกมาปฏิบัติการด้วยภารกิจอะไรเมื่อเวลาผ่านไปจึงเข้าใจว่าการฝึกซ้อมถูกยกเลิกและเริ่มสลายตัวแต่ผู้บังคับบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจที่ได้รับอนุญาตให้เข้ากรุงโซลรีบเรียกทหารกลับมารวมตัวกันอีกครั้งส่งผลให้มาถึงรัฐสภาล่าช้าไป 43 นาทีจากแผนเดิมแต่ประธานาธิบดีที่คิดว่าแผนจะดำเนินไปตามปกติจึงประกาศกฎอัยการศึกตามเดิมแต่เมื่อประชาชนและสมาชิกรัฐสภามารวมตัวกันเร็วกว่าที่คาดไว้ในที่สุดกฎอัยการศึกก็ถูกยกเลิกในรัฐสภาได้ทันและมีบางสิ่งที่ผู้วางแผนในครั้งนี้ไม่ได้คำนวณหรือคาดคิดเอาไว้นั่นก็คือทหารที่ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติการตามกฎอัยการศึกทหารเหล่านี้ไม่ทราบว่าถูกระดมมาเพื่อทำอะไรเมื่อมาถึงรัฐสภาและตระหนักถึงข้อเท็จจริงว่าพวกเขาถูกระดมมาเพื่อการรัฐประหารณสถานที่เกิดเหตุผู้บังคับบัญชาการบางคนได้สั่งทหารไม่ให้ปะทะกับประชาชนและทหารบางส่วนได้ประท้วงกับผู้บังคับบัญชาการเกี่ยวกับการถูกระดมมาเพื่อการทำรัฐประหารดังนั้นทหารส่วนใหญ่ที่ถูกส่งเข้ามาปฏิบัติการจึงไม่ได้ขัดขวางประชาชนและสมาชิกรัฐสภาอย่างจริงจังและหลังจากกฎอัยการศึกถูกยกเลิกทหารที่กลับไปยังหน่วยงานได้ส่งข้อความประท้วงอย่างรุนแรงต่อคณะผู้บังคับบัญชาการทางทหาร
ที่ระดมพวกเขาเข้าสู่การทำรัฐประหารโดยกล่าวว่าเกียรติยศความเป็นทหารของเขาถูกทำลายลงนอกจากนี้หัวหน้าพรรครัฐบาลปัจจุบันซึ่งถูกกล่าวหาว่าได้รับสินบน 1.5 ล้านดอลลาร์ถูกสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารครั้งนี้และเมื่อมีการถอดถอนประธานาธิบดีที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกล้มเหลวในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากการคัดค้านของพรรครัฐบาลประชาชนที่โกรธแค้นถึงกับกล่าวว่าพรรครัฐบาลเป็นกลุ่มที่ต้องการล้มล้างประเทศได้มีการเปิดเผยรายชื่อและข้อมูลติดต่อของสมาชิกรัฐสภาพรรครัฐบาลส่งข้อความโทรศัพท์ประท้วงโยนไข่ที่สำนักงานและส่งพวงหลีดไว้อาลัยเพื่อแสดงความโกรธแค้นประชาชนต้องการให้ผู้มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมายและเรียกร้องให้ยุบสำนักงานอัยการซึ่งถูกจัดว่าเป็นหน่วยงานราชการที่ขาดความน่าเชื่อถือมากที่สุดในเกาหลีใต้ให้มีการยุบพรรคการเมืองปัจจุบันและสร้างกลไกทางสถาบันเพื่อป้องกันไม่ให้โรงเรียนนายร้อยทหารบกที่เคยนำการรัฐประหารมาก่อนสามารถกระทำการเช่นนี้ได้อีกเพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตและประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดในหลายๆประเด็นก็คือมีการสั่งยิงใส่ประชาชนหรือไม่จากข้อมูลที่เห็นว่ามีการเตรียมโรงพยาบาลทหารไว้ให้มีพื้นที่ว่างและรถพยาบาลเตรียมไว้จึงดูเหมือนว่าน่าจะมีคำสั่งยิงใส่ประชาชนเนื่องจากประสบการณ์ในอดีตประเด็นเรื่องคำสั่งยิงนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับคนเกาหลีขณะนี้ผู้บังคับบัญชาการทหารส่วนใหญ่ที่มีส่วนในการทำรัฐประหารยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนแต่คาดว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดมากขึ้นหากมีการถอดถอนสำเร็จและหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงคาดว่าจะทำให้ประชาชนโกรธแค้นอีกครั้งส่วนสหรัฐอเมริกาวิจารณ์รัฐบาลเกาหลีใต้ปัจจุบันอย่างรุนแรงซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ได้แจ้งให้สหรัฐทราบมาก่อนเกี่ยวกับการใช้กฎอัยการศึกและผ่านการโจมตีเกาหลีเหนือขณะนี้ทราบว่ารัฐบาลสหรัฐสั่งให้มีการยุติการสนทนากับรัฐบาลเกาหลีใต้และทูตสหรัฐประจำเกาหลีใต้ได้วิจารณ์ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเกาหลีใต้คนไหนปกติเลยดังนั้นกำหนดการทางการทูตทั้งหมดจึงถูกระงับและรัฐบาลปัจจุบันอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวทั้งภายในและภายนอกดูเหมือนว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกครั้งที่2ที่เป็นห่วงกันมาโดยตลอดจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกประธานาธิบดีปัจจุบันยังคงยืนยันว่าเขาประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อเตือนฝ่ายค้านที่คัดค้านนโยบายของเขาและการประกาศใช้กฎอัยการศึกไม่ได้เป็นเรื่องผิดแต่คำโกหกของเขาเริ่มถูกเปิดเผยทีละน้อยและขณะนี้ความสนใจกำลังมุ่งไปที่การลงมติถอดถอนประธานาธิบดีในวันเสาร์นี้ท่ามกลางความขัดแย้งในหมู่สมาชิกรัฐสภาของพรรครัฐบาลที่กำลังถูกตำหนิจากประชาชนแต่น่าสนใจตรงที่แต่ก่อนมักจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Generation MZ ดูเหมือนจะไม่เข้าใจความสำคัญของประชาธิปไตยเหมือนกับคนรุ่นก่อนขณะนี้มีผู้ชุมนุมประมาณ1 ล้านคนในกรุงโซลเพื่อประท้วงการถอดถอนประธานาธิบดีโดยคนรุ่นใหม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศการชุมนุมเป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตเคป๊อปมีทั้งการเดทกันระหว่างหนุ่มสาวและทำให้บรรยากาศการชุมนุมดูสดใสและสนุกสนานซึ่งทำให้คนรุ่นเก่าเริ่มมองคนรุ่นใหม่ในแง่มุมใหม่และมีมุมมองที่คาดหวังว่าเหตุการณ์นี้อาจจะกลายเป็นโอกาสที่ดีได้อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสำคัญหลายคนที่ถูกสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารและหากดูจากกรณีการถอดถอนประธานาธิบดีเมื่อปี 2016 ที่ใช้เวลา 3 เดือนกว่าศาลสูงสุดจะตัดสินแม้การลงมติถอดถอนจะผ่านไปในวันเสาร์นี้คาดว่าผลสรุปสุดท้ายจะออกมาในเดือนมีนาคมหรือเมษายนปีหน้าและหลังจากนั้นจะต้องมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควรและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรารวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะและถ้าเกิดชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกและการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ